ใดนะฮะก้อนนี้เป็นหลักนะครับก็ขอเชิญทุกคนนะครับเข้าร่วมได้นะครับถ่ายได้ไหมแถลงการเครือข่ายนักศึกษามอ.ปัตตานีต่อการประกาศเคอร์ฟิวในพื้นที่3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นเฉพาะต่อพื้นที่หรือครอบคลุม3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เนื่องด้วยเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในพื้นที่3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเป็นปัญหาที่มีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอีกทั้งแนวทางในการแก้ไขปัญหาของรัฐยังเก่าไม่ถูกหยุดพักยาและไม่เป็นกับโรคมากนักซึ่งจะส่งผลให้เกิดการพิจารณาจากฝ่ายความมั่นคงว่าจะต้องประกาศเคอร์ฟิวเป็นการตอกย้ำความผิดพลาดของการดำเนินนโยบายของภาครัฐซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเสรีภาพและวิถีการดำเนินชีวิตของประชาชนในพื้นที่หลังจากนี้เราในฐานะตัวแทนของนักศึกษาในพื้นที่3 จังหวัดชายแดนภาคใต้อยากเสนอให้ผู้ที่มีอำนาจที่เกี่ยวข้องในการพิจารณาประกาศเคอร์ฟิวให้รอบคอบไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ใดๆก็ตามในทุกพื้นที่ดังนั้นเราในฐานะเครือข่ายนักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีขอแสดงจุดยืนต่อการประกาศเคอร์ฟิวในพื้นที่3 จังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่บางส่วนใน3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ดังนี้ข้อที่ 1รัฐบาลต้องพิจารณาให้รอบคอบมากที่สุดในการประกาศเคอร์ฟิวในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ข้อที่ 2รัฐบาลต้องสร้างพื้นที่ทางการเมืองสำหรับกลุ่มที่มีอุดมการณ์และความคิดแตกต่างกับรัฐข้อที่ 3รัฐต้องเปิดโอกาสให้ประชาชนในพื้นที่3 จังหวัดชายแดนภาคใต้มีส่วนร่วมในการแสดงความเห็นในการแก้ปัญหา3 จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างสร้างสรรค์และสันติวิธีข้อที่ 4ข้อเรียกร้องขอเรียกร้องให้นักศึกษาปัญญาชนทั้งหลายออกมาแสดงบทบาทในการแก้ไขปัญหาความรุนแรงและความขัดแย้งในพื้นที่3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เราเครือข่ายนักศึกษามอ.ปัตตานีหวังว่ารัฐบาลและผู้ที่มีอำนาจในการพิจารณาจะนำข้อเสนอของเราไปพิจารณาก่อนที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหาความรุนแรงในพื้นที่3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เครือข่ายนักศึกษามอ.ปัตตานีข้อเสนอข้อที่ 1รัฐบาลจะต้องพิจารณาให้รอบคอบมากที่สุดในการประกาศเคอร์ฟิวในพื้นที่3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ข้อที่ 2รัฐบาลต้องสร้างพื้นที่ทางการเมืองสำหรับกลุ่มที่มีอุดมการณ์ผู้ที่มีความคิดแตกต่างกับรัฐข้อที่ 3รัฐต้องเปิดโอกาสให้ประชาชนในพื้นที่มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นในการแก้ปัญหา3 จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างสร้างสรรค์และสันติวิธีข้อที่ 4ขอเรียกร้องให้เพื่อนนักศึกษาปัญญาชนทั้งหลายออกมาแสดงบทบาทในการแก้ปัญหาความรุนแรงและความขัดแย้งใน3 จังหวัดในพื้นที่3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เราเครือข่ายนักศึกษามอ.ปัตตานีหวังว่ารัฐบาลจะนำข้อเสนอของเราไปพิจารณาก่อนที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหาความรุนแรงในพื้นที่3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เครือข่ายนักศึกษามอ.ปัตตานีนะครับก็จบไปแล้วครับสำหรับแถลงการเครือข่ายนักศึกษามอ.ปัตตานีเกี่ยวกับไม่เอาประกาศเคอร์ฟิวนะครับผมหวังว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในตอนเย็นนี้ครับ